เมื่อช่วงเย็นวันที่ 27 ตุลาคม 2559 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำอย่างรุนแรงนานนับครึ่งชั่วโมงทำให้ต้นไม้ล้มทับกุฏิวัดและบ้านเรือนราษฎรเสียหายโดยเฉพาะที่วัดเนินศิลาเพชรหมู่ที่ 14 ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พายุฝนตกหนักลมแรงทำให้ต้นตะแบกอายุกว่า 50 ปีล้มทับกุฏิพระเสียหายทั้งหลังหน่วยกู้ภัยวังโป่งรวมใจและชาวบ้านร่วมกันใช้มีดและเลื่อยเครื่องนำมาตัดออกจากกุฏิพระตรวจสอบพบสบงจีวรเครื่องอัฐบริขารถูกพายุพัดหายไปและเครื่องจำวัดที่นอนผ้าห่มถูกฝนพัดเปียกเช่นเดียวกับที่วัดวังไซงามหมู่ที่ 13 บ้านวังไซทองตำบลวังหินอำเภอวังโป่งต้นมะขามเท่าลักษณะต้นใหญ่สูงไม่มีฝักแตกต่างจากมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยวอายุกว่า 40 ปีล้มทับกำแพงวัดพังเป็นระยะกว่า 30 เมตรและยังล้มไปทับบ้านของนางสาวสมหวังสาริกาอายุ 67 ปีห้องน้ำและตัวบ้านเสียหายไปบางส่วนด้านพระสมศักดิ์พิระธรรมโมอายุ 52 ปีพระลูกวัดเนินศิลาเพชรเผยว่าตอนที่เกิดพายุทั้งลมทั้งฝนมีลูกเห็บตกลงมาขาวโพลนเต็มลานวัดและอยู่ในศาลาไม่ได้อยู่กุฏิได้ยินเสียงต้นไม้ล้มทับกุฏิเสียงดังมากพอฝนหยุดตกรีบออกไปดูพบหลังคาพังเสียหายไป3ห้องล่าสุดนายประกรณ์ตั้งใจตรงในอำเภอวังโป่งพร้อมด้วยนายดุลยพัฒน์พรหมภักดีกำนันตำบลวังหินลงพื้นที่สำรวจความเสียหายพบบ้านเรือนราษฎรถูกลมพายุพัดกระหน่ำได้รับความเสียหายหนักกว่า10หลังคาเรือนและพร้อมทั้งได้เร่งนำรถแบ็คโฮมายกต้นไม้และขอแรงชาวบ้านหน่วยกู้ภัยวังโป่งรวมใจช่วยกันตัดต้นไม้เก็บกิ่งไม้น้อยใหญ่ออกจากกุฏิเพื่อให้พระได้จำวัดตามปกติโดยมีกำลังพลทหารจากกองพันฐานสื่อสารที่ 11 กองพลฐานม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์สนับสนุนซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนประชาชนให้มีสภาพพร้อมใช้งานตามเดิม